อโอกาสท่านอาจารย์ตอนนี้วัดเรายังไม่ได้เปิดนะแล้วก็มีโยมเข้ามาถวายอาหารมาทำบุญอะไรอย่างเงี้ยหลวงพ่อก็ไม่ได้ห้ามขาดซะทีเดียวแต่เราต้องระวังตัวเองสำรวจตัวเองก่อนเราเป็นกลุ่มเสี่ยงไหมหรือเราอยู่ใกล้ชิดกับพวกเสี่ยงคนในบ้านเราเนี่ยชอบเที่ยวผับเที่ยวบาร์อะไรอย่างเงี้ยเราก็อย่าเพิ่งมาวัดเลยอย่าเอาเชื้อมาแพร่คนอื่นก็รักษาระยะห่างใส่หน้ากากอะไรเงี้ยต้องทำอย่าประมาทช่วงนี้มันถึงช่วงโค้งสุดท้ายแล้วแต่เป็นโค้งมรณะถ้าไม่ระวังก็จะลำบากธรรมเนียมไม่มีวินัยอะไรของเราเนี่ยคนไทยเรามีเยอะทำอะไรตามใจคือไทยแท้ไม่ระวังกันเที่ยวผับเที่ยวบาร์เที่ยวอะไรเที่ยวด้วยกันแล้วก็ต้องกินเหล้าด้วยกันแก้วเดียวกันแสดงความเป็นพวกเดียวกันมันทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนไปด้วยเราไปห้ามคนอื่นเราห้ามไม่ได้เราระวังรักษาตัวเองให้รอดก็แล้วกันเมื่อวานหลวงพ่อสอนเรื่องสติปัฏฐานสี่ว่ากายมันหยาบที่สุดมันของหยาบรองลงมาก็เวทนารองลงมาก็จิตที่ละเอียดที่สุดคือธรรมานุปัสสนานะเราจะเห็นการทำงานเห็นไตรลักษณ์อะไรทำไงให้กุศลเกิดทำไงอกุศลเกิดแล้วสิ่งทั้งหลายที่เกิดนะล้วนแต่มีเหตุมีปัจจัยเกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กันไม่ได้เกิดลอยๆฉะนั้นดูยากเอาไว้ทีหลังเมื่อวานหลวงพ่อบอกว่าเราดูอันไหนได้เราดูอันนั้นแหละเหมือนที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนนะดูจิตได้ก็ดูจิตอันนี้พวกสติสมาธิปัญญามากพอดูจิตไม่ได้ให้ดูกายอะไรอย่างเงี้ยนี่ถ้าฟังตรงนี้บางคนก็งงหลวงพ่อเคยพูดว่ากายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนาเนี่ยเหมาะกับสมถะญาณิกแล้วทำไมบอกว่าสติสมาธิไม่ดีมาดูกายก่อนที่เราดูกายหรือดูเวทนาหรือดูจิตก็ตามในเบื้องต้นนั้นทำไปเพื่อให้เกิดสติให้เกิดสมาธิพอมีสติมีสมาธิแล้วเนี่ยการเจริญปัญญาเนี่ยเจริญด้วยอะไรเนี่ยอันนี้ดูจริตนิสัยเราถ้าเราเป็นพวกโลภมากอยากมากพวกตัณหาจริตสติปัฏฐานที่เหมาะกับพวกตัณหาจริตก็คือดูกายและเวทนาหรือเวทนาพวกเจ้าความคิดเจ้าความเห็นเรียกว่าพวกทิฏฐิจริตสิ่งที่เหมาะสมนะก็คือจิตตานุปัสสนาและธรรมานุปัสสนานี้การจะเจริญปัญญาด้วยการดูกายหรือเวทนานั้นกำลังของสมาธิต้องแน่นต้องมีมากพอเข้าฌานได้ก่อนก็เอาเข้าฌานยังไม่ได้เจริญปัญญาด้วยการดูกายอะไรอย่างเงี้ยยังยากยิ่งดูเวทนายิ่งยากหนักเข้าไปอีกงั้นท่านหนึ่งสอนบอกเวทนานะยากกว่ากายยังดูง่ายงั้นขั้นต้นนะ
เราอาจจะทำกรรมฐานดูกายหรือเวทนาหรือดูจิตก็ได้เพื่อให้เกิดสมาธิขึ้นมาดูอันไหนได้เอาอันนั้นแหละพอเราได้สมาธิแล้วในขั้นเจริญปัญญาเนี่ยจริตนิสัยเราเป็นแบบไหนเราสังเกตเอาส่วนจริตนิสัยเราเป็นตัณหาจริตเราสังเกตอีกสมาธิเราพอไหมที่จะดูกายหรือเวทนาถ้าไม่พอก็เพิ่มไปก่อนอย่างหลวงพ่อเริ่มต้นทำสมถะหลวงพ่อใช้กายหลวงพ่อทำอานาปานสติจนกระทั่งจิตมันทรงตัวขึ้นมาเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเมื่อจิตมันทรงตัวขึ้นมาได้แล้วหลวงพ่อก็ลองพิจารณากายได้อ่านหนังสือได้ยินอะไรเงี้ยครูบาอาจารย์ชอบพูดเรื่องพุทโธพิจารณากายพอไปดูกายนะแล้วมันรู้สึกจืดชืดมันเหมือนเราเป็นปลาตัวโตนะก็มาอยู่ในอ่างเล็กๆแคบๆอะไรเงี้ยอึดอัดมันไม่สนุกเลยจืดพอจิตเราทำสมาธิมานะพอสมควรดูลงไปที่ผมนะผมก็สลายไปเห็นหนังศีรษะดูหนังศีรษะก็สลายเห็นหัวกะโหลกดูหัวกะโหลกหัวก็ขาดไปดูตัวลงมานี่เนื้อหนังหายไปหมดดูลงไปอีกเหลือแต่กระดูกระเบิดออกไปนะกลายเป็นกรวดเล็กๆกระจายไปดูลงไปอีกมันสลายเป็นแสงสว่างหายไปหมดงั้นรู้สึกจืดชืดมากดูแล้วก็มาเข้าร่องเนี้ยใจมันรู้สึกไม่อิ่มไม่เต็มไม่พอเพราะเราเป็นพวกทิฏฐิจริตหลวงพ่อเป็นทิฏฐิจริตนะเจ้าความคิดเจ้าความเห็นไม่ใช่น้อยหรอกแต่ไม่ได้ยึดความคิดความเห็นมากนักหรอกพอเห็นแล้วยึดเมื่อไหร่ก็ทุกข์เมื่อนั้นแต่ว่าจิตลึกๆมันเจ้าความคิดเจ้าความเห็นอยู่มาเจอหลวงปู่ดูลท่านสอนให้ดูจิตมันก็ตื่นเต้นสนใจมีฉันทะที่จะดูเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยรู้จักก่อนเจอหลวงปู่ดูลเนี่ยจิตมันเข้าใจธรรมะขึ้นมาข้อหนึ่งว่าถ้าจิตไม่ทุกข์ใครก็จะทุกข์จะทุกข์หรือไม่ทุกข์มันอยู่ที่จิตนี่เองนี่พอหลวงปู่ดูลสอนลงมาที่จิตนะมันคล้ายๆตื่นตัวขยันดูเห็นจิตนะมันวิจิตรพิสดารมันชื่อจิตเพราะมันวิจิตรพิสดารนะมันหลากหลายเหลือเกินเปลี่ยนแปลงมากมายพลิกแปลงรวดเร็วตลอดเวลาเรียนรู้ไปเรื่อยยิ่งสนุกมีฉันทะพอใจที่จะเรียนวิริยะมันก็เกิดขยันดูไม่มีใครมาสั่งให้ดูละหลวงปู่สอนให้ดูจิตก็ดูเลยมันมีฉันทะที่จะทำก็เกิดวิริยะดูไปเรื่อยจิตใจจดจ่ออยู่กับการดูไม่วอกแวกไปที่อื่นนั่นคือสมาธินั่นคือจิตตะกำลังของสมาธิก็เข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆจิตมันก็ค้นคว้าพิจารณาใคร่ครวญอยู่ที่จิตนั่นคือตัววิมังสาเนี่ยองค์ธรรมนะฝ่ายที่ดีอย่างเรื่องอิทธิบาทอะไรเงี้ยมันก็เกิดเพราะมันถูกจริตเราเป็นพวกทิฏฐิจริตนะดูจิตแล้วแหมมันถูกจริตให้ดูกายแล้วรู้สึกจืดไม่เห็นมีอะไรเลยจืดมีแค่นี้เองดูกายนะก็เห็นลงเป็นธาตุเป็นอะไรนะแต่ใจมันไม่ยอมปล่อยวางนะมันยังรู้สึกว่ามีอะไรหลายอย่างที่เรายังไม่รู้มีคราวหนึ่งเข้าไปวัดป่าสารวันนะเข้าข้างหลังวัดนะวันนี้หมาเยอะนะหมานี่ขี้ไว้เกลื่อนเลยเดินนี่ต้องระมัดระวังมากนะไม่จะเหยียบขี้หมาหลวงพ่อจะเข้าไปหาหลวงพ่อพุธนะไปเจอขี้หมากองหนึ่งนะสดๆเลยนะมีหนอนด้วยนะเปียกๆสดๆนะแมงวันก็มาหนอนก็ยุบยับอยู่อะไรเงี้ยมันคงถ่ายออกมาจากท้องหมานั่นแหละเห็นแล้วขยะแขยงสุดๆเลยนะขยะแขยงแล้วแทนที่
เราจะเดินหนีไปหรือจิตมันจะหนีไปไม่สนใจที่จะดูเปล่าจิตมันโดดใส่เลยจิตมันพุ่งลงไปในกองขี้หมานั่นแล้วมันมีแยกสีก็ส่วนสีกลิ่นก็ส่วนกลิ่นรูปก็ส่วนรูปรูปน้ำระเหยไปมันเห็นอย่างนั้นเลยนะมันแห้งลงไปต่อหน้าต่อตาเราจริงๆมันไม่แห้งหรอกแต่มันเห็นด้วยใจแยกน้ำออกไปก็เหลือแต่ดินเป็นฝุ่นเหมือนพื้นธรรมดานี่เองใจก็เป็นกลางเนี่ยดูกายก็ดูนะไม่ใช่ไม่ดูแต่มันไม่สะใจมันไม่ถึงใจใจลึกๆมันมีความรู้สึกอยู่ตลอดเวลาว่ามีอะไรหลายอย่างที่เรายังไม่รู้ต้องเรียนอีกแล้วสิ่งที่จะต้องมาเรียนนะมันอยู่ที่จิตเรานี่เองมันวิจิตรพิสดารเหลือเกินงั้นเบื้องต้นหลวงพ่อทำสมาธินะจนได้ตัวรู้มาเนี่ยด้วยกายานุปัสสนานะด้วยกายใช้อานาปานสติพอได้ตัวรู้แล้วในขั้นเดินปัญญาเนี่ยมาเดินปัญญาอย่างจริงจังนะด้วยการดูจิตเอาจิตเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายเดี๋ยวก็โลภเดี๋ยวก็โกรธเดี๋ยวก็หลงนะเดี๋ยวก็ไม่โลภไม่โกรธไม่หลงอะไรเงี้ยเฝ้ารู้เฝ้าดูไปทางใครทางมันบางท่านพอท่านทำสมาธิจิตตั้งมั่นแล้วท่านก็ดูลงในกายต่อเจริญปัญญาด้วยการดูกายครูบาอาจารย์จำนวนมากท่านจะดูกายนะตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงได้ธรรมะขั้นที่สามนะท่านบอกว่ากายเป็นสมรภูมิของโสดาสกิทาคาอนาคาจิตเป็นสมรภูมิของคนที่จะขึ้นอรหัตตมรรคอันนี้เป็นประสบการณ์ของท่านแต่ในตำราไม่ได้ว่าอย่างนั้นในตำราสอนว่าสติปัฏฐานเหมือนประตูเมืองสี่ทิศเข้าประตูไหนก็ได้เข้าให้ได้ก็แล้วกันนี่จะเข้าได้ก็ต้องมีรู้วิธีนะรู้ตัวเองรู้จักตัวเองมีเครื่องมือพอก็เข้าได้ให้ทำกรรมฐานที่ไม่ตรงจริตไม่ถูกจริตนะทำแล้วจืดใจจะรู้สึกจืดไม่ใช่กรรมฐานนั้นไม่ดีแต่เราไม่เหมาะกับกรรมฐานนั้นไงกรรมฐานทั้งหมดที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยดีทั้งหมดนะเราเหมาะกับอันไหนเราก็สังเกตเอาอันไหนสมควรกับเราอย่างเรารู้แล้วว่าการปฏิบัติธรรมนะสมถะและวิปัสสนาเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรทำด้วยปัญญายิ่งพอเรารู้แล้วเราก็มาดูว่าเราเหมาะกับกรรมฐานอะไรตรงที่เรารู้ว่าอันไหนมีประโยชน์เนี่ยสมถะและวิปัสสนามีประโยชน์เนี่ยเป็นสัมปชัญญะตัวที่หนึ่งนะชื่อสาตถกะนะส่วนตัวที่รู้ว่ากรรมฐานอะไรเหมาะกับเราอันนี้เรียกว่าสัปปายะสัมปชัญญะถัดจากนั้นนะจิตก็เคล้าเคลียวนเวียนศึกษาอยู่ตรงนั้นนะเรียกว่าโคจรโคจรนะไม่โคจรออกไปนอกวงจรโคจรวนเวียนอยู่รอบๆกรรมฐานของเรานั่นแหละเหมือนดาวพระเคราะห์โคจรวนๆอยู่รอบพระอาทิตย์ไม่หนีไปที่อื่นถ้าหนีไปก็เป็นดาวพเนจรล่อนเล่ไปเรื่อยๆอันนั้นเรียกว่าโคจรสัมปชัญญะนะแล้วการที่เราเคล้าเคลียคอยศึกษาคอยเรียนคอยสังเกตอยู่ในกรรมฐานที่เหมาะกับเรานะไม่หลงไม่เผลอไม่ละเลยไม่หลงลืมนะอันนั้นเรียกว่าอาสัมโมหะสัมปชัญญะสัมปชัญญะสี่ตัวเป็นปัญญาเบื้องต้นที่เราจะใช้ทำกรรมฐานนี่เราถนัดนะจริตนิสัยเราควรแก่กรรมฐานอะไรเราก็ทำมันนั้นนี่สมมติว่าเราเป็นพวกตัณหาจริตแล้วอินทรีย์เราก็ยังไม่แก่กล้ากรรมฐานที่ดีที่สุดก็คือกายทำไมกายเป็นคู่ปรับกับตัณหาพวกตัณหาจริตเนี่ยมันจะรักสุขรักสบายรักสวยรักงาม
ในขณะที่กายเนี่ยจะแสดงความจริงว่าไม่สวยไม่งามไม่สุขไม่สบายงั้นถ้าเรามีสติรู้ลงในที่กายเนี่ยนะมันจะย้อนสอนกิเลสของเราเองอย่างเราเป็นพวกรักสุขรักสบายรักสวยรักงามเนี่ยดูในกายมันจะเห็นนะกายนี้ไม่สุขไม่สบายไม่สวยไม่งามเนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูมันเหมาะกันคล้ายๆได้ยาถูกโรคนะทีนี้พอเราจะต้องมาดูกายเนี่ยเพื่อเจริญปัญญาเราก็ต้องสังเกตอีกสมาธิเราพอไหมกายานุปัสสนาเหมาะกับสมถายานิกสมาธิเรายังไม่พอเราก็ทำสมาธิให้มันหนักแน่นจริงจังขึ้นมาอยู่กับพุทโธอยู่กับลมหายใจหรืออยู่กับกายเลยก็ได้ยังดูร่างกายดูไปเลยเมื่อวานเนี่ยมีพระองค์หนึ่งในวัดเรานี่แหละมาถามหลวงพ่อว่าจิตมันชอบคิดกำหนดหัวข้อให้มันคิดมันก็ไม่ยอมมันจะหนีไปคิดเรื่องที่มันอยากคิดผมจะทำยังไงดีครับจะต้องฝืนไหมคุณพ่อบอกไม่ต้องหรอกมันอยากคิดอะไรก็ให้มันคิดไปเถอะจะคิดดีคิดร้ายคิดชั่วอะไรก็คิดไปเถอะมีเงื่อนไขอันเดียวลงไตรลักษณ์ให้ได้เคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้งั้นอย่างเราจะคิดพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังอะไรเงี้ยจิตมันไม่ชอบมันไม่อยากตอนนี้มันสนใจเรื่องอื่นอยู่สมมติสนใจเรื่องสาวจะคิดถึงสาวตลอดเวลาอยากแต่งงานอยากมีเมียอยากมีโน่นมีนี่อะไรเงี้ยคิดพิจารณามันลงไปคิดมันอยากคิดอะไรให้มันคิดไปเนี่ยไปจีบสาวนะสาวก็โอเคได้แต่งงานกันแล้วนะอย่างง้นอย่างนี้นะแต่ลงไตรลักษณ์ให้ได้ถ้าลงไม่ไตรลักษณ์ไม่ได้ตายคาที่ลูกเดียวเลยอันนี้ไม่ใช่หลวงพ่ออุตรีสอนอะไรพิลึกอย่างนี้นะครูบาอาจารย์องค์หนึ่งของหลวงพ่อองค์แรกเลยคือท่านพ่อหลีท่านเคยเป็นท่านเคยทำตอนนั้นท่านมาอยู่วัดสัปทุมแล้วท่านก็ใจมันคิดอยากสึกใจมันอยากสึกท่านก็ขึ้นไปนั่งสมาธิบนเจดีย์แล้วก็พิจารณาไปมันอยากสึกแล้วมันจะไปทำอะไรตั้งคำถามสึกแล้วก็จะไปสมัครงานนะกับเฒ่าแก่คนหนึ่งซึ่งเพื่อนทำงานอยู่กับเขาแล้วอยากให้เพื่อนฝากเข้าไปทำงานคิดต่ออีกนะไปอยู่กับเฒ่าแก่แล้วจะต้องทำอะไรอีกก็ต้องขยันทำงานให้หนักเลยทำงานให้มากเลยให้เฒ่าแก่ชอบเลยพอเฒ่าแก่ชอบเนี่ยเงินเดือนก็เพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยก็จีบลูกสาวเฒ่าแก่นะในสุดก็ได้แต่งงานแล้วก็มีลูกอะไรเงี้ยถ้าก็พิจารณาไปเรื่อยนะแหมใจแล้วมันอิ่มมันมีความสุขได้คิดเรื่องอย่างนี้นะมีความสุขเพลินไปเสร็จแล้วสติปัญญาของท่านนะบุญบารมีของท่านมันมีสะสมมานานนะท่านลงท้ายพิจารณาลงไปนะเมียไม่สบายเนี่ยเมียไม่สบายลูกไม่สบายนะงานการเสียหายก็ต้องมาเวลามาดูแลลูกเมียอะไรเนี่ยฐานะก็ย่ำแย่ลงอะไรนะสุดท้ายรู้สึกจะตายหมดอะไรเงี้ยคนนั้นก็ตายคนนี้ก็ตายเลยอันนี้ตรงนี้ไม่แม่นแล้วนะจำไม่ได้อ่านมาสัก50 ปีแล้วจำไม่ได้แล้วลงท้ายท่านก็นั่งพิจารณาเนี่ยเราย่ำแย่แล้วครอบครัวก็พังไปแล้วทรัพย์สินเงินทองเราก็หมดแล้วเราควรจะทำอะไรดีจิตก็บอกมาไปบวชสิพอจิตบอกว่าไปบวชสินะท่านโล่งเลยนะบอกนะใจท่านโล่งเลยก็ตอนนี้บวชอยู่แล้วนะเรื่องอะไรจะต้องวิ่งไปหาความทุกข์อีกเนี่ยอุบายนะจิตก็สงบขึ้นมาจิตก็ตั้งมั่นขึ้นมาเลยงั้นอย่างคิดพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังไม่ลงนะใจมันอยากคิดเรื่องนี้จริงๆพามันคิดแต่คิดแล้วต้องลงไตรลักษณ์ให้ได้ถ้าลงไตรลักษณ์ไม่ได้แล้วแย่เลยล้มละลายละทางกรรมฐานเพราะฉะนั้นอุบายในการปฏิบัติเนี่ยหลากหลาย
นับจำนวนไม่ถ้วนเรียกกุศโลบายอุบายที่ฉลาดในการฝึกกรรมฐานอุบายนั้นทางใครทางมันนะแต่หลักของการปฏิบัติมีทางเดียวที่พระพุทธเจ้าสอนคืออริยมรรคมีองค์8ไม่มีทางที่สองแต่ในอริยมรรคเห็นไหมแต่ละตัวนะมันก็มีวิธีที่จะพัฒนาขึ้นมาอย่างสัมมาสติงั้นทำไงเราจะเกิดสติบางคนเกิดสติเพราะเจริญกายานุปัสสนาบางคนเกิดสติเพราะเจริญเวทนานุปัสสนาบางคนเกิดสติเพราะเจริญจิตตานุปัสสนานะบางคนก็ขึ้นธรรมานุปัสสนาสติถูกต้องสมาธิที่ถูกต้องก็เกิดก็ได้สัมมาสติเมื่อไหร่ก็ได้สัมมาสมาธิควบกันมางั้นแหละแล้วทำให้มากเจริญให้มากต่อไปก็สัมมาญาณะความรู้ถูกความเข้าใจถูกก็เกิดขึ้นมีความรู้ถูกมีความเข้าใจถูกเกิดขึ้นก็เกิดสัมมาวิมุตติเกิดมรรคเกิดผลนะเส้นทางของพระอริยะทั้งหลายท่านก็เดินอย่างนี้เส้นทางมีทางเดียวนะคือมรรคมีองค์8นะแต่การปฏิบัติเฉพาะตัวเนี่ยดูตัวเองกรรมฐานอะไรสัปปายะนะนี่มันวีชุมนะกรรมฐานอะไรสัปปายะกับเราก็เอาอันนั้นแหละไม่ต้องดูคนอื่นนะดูตัวเองสังเกตเอานี่กรรมฐานนะไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไรนักหลับใช้ความสังเกตเอาทำไมหลวงพ่อมาเน้นที่ความสังเกตเอายุคนี้เราเชื่อไม่ได้ว่าใครคือกัลยาณมิตรเราไม่มีพระพุทธเจ้ามาชี้แจงให้ดูให้ฟังมารับรองว่าท่านนี้นะได้มรรคได้ผลจริงอันนี้เข้าใจผิดไม่ได้จริงอันนี้หลอกลวงระหว่างได้จริงเข้าใจผิดว่าได้จริงหลอกลวงว่าได้จริงไม่เหมือนกันหลอกลวงว่าได้จริงถ้าเป็นพระก็ฟาราชิกเข้าใจผิดเนี่ยไม่เป็นไรถ้าแก้ไขถูกต้องได้นะก็ไม่ได้อาบัติอะไรเราไม่รู้ว่าใครคือกัลยาณมิตรถ้าพูดแบบกลางตำราพูดก็บอกว่าพระพุทธเจ้ามอบหมายให้ธรรมวินัยเป็นศาสดาแล้วก็หันไปหาธรรมวินัยไปเรียนไปศึกษาแล้วเรียนแล้วศึกษาแล้วทำยังไงต่อเรียนแล้วศึกษาแล้วเอาไปสอบอันนี้ยังไม่ใช่เรียนธรรมะเนี่ยเรียนพระไตรปิฎกเรียนอะไรอย่างเนี้ยแล้วก็มาดูว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี้ยมันสอดคล้องกับสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนไหมตรงนี้แหละที่เรียกว่าโยนิโสมนสิการการพิจารณาอย่างแยบคายอย่างแยบคายไม่ใช่พิจารณาตามใจกิเลสแต่อย่างแยบคายคือพิจารณาแล้วมันสอดคล้องมันลงกันได้นะกับคำสอนของพระพุทธเจ้ามีจารึกเอาไว้หรือคำสอนของพระอรหันตสาวกรุ่นเก่าๆนะสมัยพุทธกาลที่จารึกลงในพระไตรปิฎกมีเยอะนะอย่างพวกเถระคาถาเถรีคาถาอะไรเนี่ยอยู่ในพระไตรปิฎกนะงั้นในพระไตรปิฎกไม่ใช่มีแต่พุทธวจนะหรอกพุทธวจนะจริงๆจบไปตั้งแต่ท่านเทศจบที่เหลือนั้นคือสิ่งที่พระสาวกทั้งหลายทรงจำไว้ท่านก็ปฏิบัติรู้ถูกเข้าใจถูกถึงวันสังฆยนาท่านก็มาสรุปด้วยกันพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้นะอะไรเงี้ยหรือบางองค์ท่านก็เล่าท่านปฏิบัติมาอย่างนี้มีผลอย่างนี้นะจิตท่านบรรลุมรรคผลแล้วจิตท่านแสดงอาการอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยท่านก็เล่ากันไว้นั่นก็อยู่ในพระไตรปิฎกถ้าไม่เชื่อท่านที่เป็นพระอรหันต์แน่นอนนะไม่เชื่อใครในยุคนี้ไม่เชื่อไม่ได้อะกระทั่งมาเชื่อหลวงพ่อก็โง่นะรู้ได้ไงว่าหลวงพ่อสอนถูกก็ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองหลวงพ่อสอนอย่างนี้ลองไปทำดูซิ
ทำแล้วเห็นไหมขันธ์ห้าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาหรือทำแล้วเห็นว่าขันธ์ห้ามันเที่ยงมันเป็นสุขมันเป็นอัตตาเนี่ยพิสูจน์ด้วยตัวเองนะมีคนมาหาหลวงพ่อนะเยอะเหมือนกันนะมาบอกว่าฟังที่หลวงพ่อสอนนะแล้วตอนนี้สามารถเป็นพยานในคำสอนของหลวงพ่อได้บอกคุณเป็นพยานได้ก็เป็นพยานได้เฉพาะตัวหรอกวินยูชนมันรู้ได้เฉพาะตัวคนอื่นเขาก็ต้องไปรู้ด้วยตัวของเขาเองถ้าคืนเขาไม่เชื่อหลวงพ่อหรือเขาเชื่อคุณนะเขาก็โง่อีกแหละก็ต้องดูจากของจริงภาวนาแล้วลดละกิเลสได้ไหมถ้าภาวนาแล้วลดละกิเลสไม่ได้ก็ไม่ใช่หรอกไม่ถูกแน่นอนตรงที่เราคิดพิจารณานะผลการปฏิบัติตัวนี้เรียกว่าเรามีโยนิโสมนสิการเมื่อเราหากัลยาณมิตรลำบากเราก็พึ่งโยนิโสมนสิการให้มากหลวงปู่ดูลย์ท่านเคยทดสอบหลวงพ่อนะท่านสอน ท่านสอนเรื่องโลกเรื่องจักรวาลอะไรเงี้ยจักรวาลเกิดอย่างนั้นอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยจนกระทั่งสัตว์ทั้งหลายมันเกิดขึ้นมาจากรูปนามของสิ่งไม่มีชีวิตนะเกิดรูปนามของสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีจิตวิญญาณจากรูปนามของสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีจิตวิญญาณเกิดเป็นรูปนามของสิ่งมีชีวิตที่มีจิตวิญญาณอะไรเงี้ยสอนนะยาวเสร็จแล้วท่านก็ถามหลวงพ่อเชื่อไหมเราเฮ้ยผมยังไม่เห็นครับงั้นผมยังใจมันยังไม่เชื่อนะท่านชมว่าฉลาดนะถ้าเชื่อครับโง่ท่านคงไม่ชมว่าฉลาดนะท่านคงชมว่าโง่นะงั้นเราต้องเห็นบอกเดี๋ยวผมจะจำแล้วผมจะไปภาวนานะจะไปดูแล้ววันหนึ่งก็คงเข้าใจสิ่งที่หลวงปู่สอนกรรมฐานที่ท่านสอนบางอย่างนะใช้เวลาตั้ง20 ปีนะถึงจะเข้าใจบางข้องั้นอย่างฟังเรานึกว่าเข้าใจจริงๆยังไม่เข้าใจต้องไปภาวนาถ้าไม่ภาวนาไม่มีทางเข้าใจธรรมะมีครั้งหนึ่งนะหลวงพ่อยังเป็นโยมนะยังเป็นหนุ่มๆอยู่เลยลงไปกราบท่านพุทธทาสท่านองค์ใหญ่นะเดี๋ยวนี้เราคงใหญ่กว่าท่านละมั้งท่านนั่งองค์เดียวเนี่ยเต็มเก้าอี้หินเลยมีเก้าอี้หินอยู่หน้ากุฏินะพนักพิงก็เป็นหินพอท่านขึ้นนั่งนะไก่มันก็มาเกาะไก่ตัวนี้มันรู้งานนะชอบมาฟังท่านสอนมาเกาะหลวงพ่อก็เข้าไปนั่งกับพื้นนะนวดขาท่านถามท่านอาจารย์ครับถ้าผมอ่านหนังสือของท่านอาจารย์ทั้งหมดนะผมจะได้โสดาบันไหมท่านตอบฉาดฉานไม่ได้หรอกนะต้องปฏิบัติเอานี่ครูบาอาจารย์แต่งหนังสือทั้งเยอะนะท่านบอกเลยว่าอ่านให้หมดแล้วก็ไม่ได้หรอกต้องปฏิบัติเอานี่พอเราปฏิบัตินะเราก็จะรู้เลยว่าคำสอนที่ครูอาจารย์สอนมานั้นดีไม่ดีสอนถูกไม่ถูกอะไรนะรู้ด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นกรรมฐานนะฝึกทางใครทางมันฝึกแล้วก็ตรวจสอบตัวเองไม่ใช่ทางใครทางมันกูเดินจนหลงโลกไปแล้วไม่รู้ว่าทำผิดอันนั้นเหลวไหลจะหวังเจอกัลยาณมิตรแล้วมาบอกอะไรเนี่ยแย่เลยนะยุคนี้กัลยาณมิตรเนี่ยอย่าเชื่อนักนะมีหลายคนภาวนาหลวงพ่อเห็นว่าก็ดีนะไปเจอกัลยาณมิตรกัลยาณมิตรบอกผิดแล้วล่ะต้องเพ่งแรงๆเลยนะถึงจะใช้ได้อะไรเงี้ยเพ่งเสื้อดำไปหมดเลยเครียดไปหมดเลยเลยบางคนก็สอนนะมืดมัวยังไงก็ไม่เป็นไรมืดก็มืดนั่งมันมืดอย่างนั้นแหละจิตมีโมหะก็ไม่เป็นไรนะฝึกทีไรก็นั่งทีไรก็มืดทุกทีบอกไม่เป็นไรนั่งไปเถอะบอกให้อย่างนี้มันคงไม่ใช่กัลยาณมิตรละพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนนะว่าให้ฝึกกรรมฐานจนกระทั่งจิตมืดบอดอย่างนั้นฝึกถูกนะจิตมันสว่างสวัยขึ้นมาไม่ได้มืดตื้อๆอย่างนั้นหรอกนั้นจิตมีโมหะงั้นในกัลยาณมิตรเชื่อนักไม่ได้ต้องสังเกตตัวเองว่าภาวนาแล้วเนี่ยสติดีขึ้นไหม
จิตใจเป็นผู้รู้ผู้ดูตั้งมั่นขึ้นมาบ้างเปล่าเวลาฟุ้งซ่านทำกรรมฐานแล้วจิตได้พักผ่อนสงบลงมาบ้างไหมนะเห็นไตรลักษณ์ของรูปของนามไหมก่อนจะเห็นไตรลักษณ์ของรูปของนามมันต้องแยกธาตุแยกขันธ์ได้ก่อนนะแยกเห็นกายส่วนหนึ่งใจอยู่ส่วนหนึ่งเห็นเวทนาอยู่ส่วนหนึ่งกายและใจอยู่อีกส่วนหนึ่งนะเห็นสังขารอยู่ส่วนหนึ่งนะกายเวทนาจิตนะอยู่อีกส่วนหนึ่งอะไรนะค่อยๆแยกค่อยๆดูไปนะพอแยกขันธ์ได้แล้วมันถึงจะเดินวิปัสสนาได้ก็จะเห็นแต่ละขันธ์แต่ละส่วนแต่ละตัวนะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมีเหตุก็เกิดหมดเหตุก็ดับบังคับไม่ได้ไม่เห็นอย่างนั้นถึงจะเรียกว่าขึ้นวิปัสสนานี่ภาวนาไปนะบางทีทำวิปัสสนาอยู่ดีๆนะจิตมันสว่างออกไปข้างนอกใจเราไปนอนอยู่ในความสว่างข้างนอกไม่อยู่ข้างนอกอยู่งั้นได้เป็นปีเลยนะมีแต่ความสุขนะกิเลสอะไรไม่เห็นหรอกนะมีความสุขสบายหลวงพ่อเคยเป็นตัวเนี้ยเป็นวิปัสสนูตัวหนึ่งนะขนาดหลวงปู่ว่าภาวนาเป็นแล้วนะช่วยตัวเองได้แล้วนะภาวนาต่อมาเนี่ยจิตยังติดวิปัสสนูได้เลยนะว่าจิตมันติดวิปัสสนูมันสว่างว่างตัวนั้นเรียกว่าโอภาสเป็นวิปัสสนูตัวที่หนึ่งเลยโอภาสพวกดูจิตนี่แหละจะไปติดโอภาสตัวอื่นยังไม่เท่าไหร่นะพวกดูจิตนะจะติดตัวเด่นๆนะตัวโอภาสตัวหนึ่งแล้วอีกตัวหนึ่งทำสติแบบเข้มข้นนะพวกนี้แล้วก็พวกปัญญาเยอะเกินสมาธินะพวกนี้พวกวิปัสสนูที่พวกดูจิตเจอกันเยอะหลวงพ่อก็เจอนี่พอมันสว่างว่างสบายนานๆไปหลวงพ่อก็เริ่มสังเกตพระพุทธเจ้าว่าจิตไม่เที่ยงทำไมจิตดวงนี้เที่ยงพระพุทธเจ้าว่าจิตเป็นทุกข์ทำไมตัวนี้เป็นสุขพระพุทธเจ้าว่าจิตนี้บังคับไม่ได้ทำไมเราบังคับได้สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยผลของมันเนี่ยตรงข้ามกับที่พระพุทธเจ้าสอนทั้งหมดเลยผิดตรงไหนว่าเห็นไหมไม่คิดนะว่าพระพุทธเจ้าสอนผิดหรือพระไตรปิฎกจดผิดแต่คิดทันทีเลยว่าเราผิดตรงไหนวะดูไม่ออกนะดูไงก็ดูไม่ออกนะดีไปเจอพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัวไปถามท่านว่านี่ผมภาวนานะพ่อแม่ครูอาจารย์ให้ผมดูจิตผมก็ดูจิตนะแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่พัฒนาเลยมันผิดตรงไหนครับท่านบอกว่าที่ว่าดูจิตนั้นดูไม่ถึงจิตแล้วตรงนี้สำคัญนะต้องเชื่อเรานะเราผ่านมาด้วยตัวเราเองอะไรๆก็สู้บริกรรมไม่ได้ถ้าว่าอย่างเงี้ยหลวงพ่อมาบริกรรมนั่งอยู่ข้างหลังท่านนะห่างกัน 2-3 เมตรเองก็นั่งบริกรรมไปเรื่อยพุทโธพุทโธนะจิตมันไม่ชอบจิตมันอึดอัดมันแน่นไปหมดเลยพอแน่นหลวงพ่อนี่ก็ไม่เหมาะกับเราแล้วนะทำไมท่านให้บริกรรมนี่แสดงว่าสมาธิเราไม่พอหลวงพ่อก็หายใจเข้าพุทออกโธทำอนาปานสติที่เราถนัด หายใจอยู่28 ครั้งนี่นะใจจิตรวมลงไปนะรวมลงไปนะถอนออกมาเนี่ยแทบเขกหัวตัวเองเลยจิตมันอยู่ข้างนอกอยู่ในนั้นตั้งเป็นปีเลยนะเสียเวลาอยู่ตรงนั้นไม่เคยเห็นทุกข์นะเห็นแต่นิจจังสุขขังอัตตานี่อาศัยความสังเกตนะอาศัยโยนิโสมนสิการนะภาวนาแล้วรู้ว่าผิดแต่ว่ายังไม่รู้ว่าผิดยังไงนะพอดีมีครูบาอาจารย์ท่านสะกิดให้นะเราก็รู้สมาธิไม่พอตอนนั้นนะรู้แจ้งเลยว่าวิปัสสนูปกิเลสเนี่ยเกิดจากสมาธิไม่พอถ้าจิตมีสมาธิพอแล้วก็วิปัสสนูดับทันทีนะอันนี้ตอนหลังไปเจอพระสูตรคุณแม่เนี่ยเป็นคนไปเจอนะชื่อยุคครณัตถสูตรพระอานนท์เป็นคนแสดงสูตรนี้ไว้ท่านบอกว่าธรรมุตทัจจะ10 ประการเกิดขึ้นกับผู้ปฏิบัติจะปฏิบัติด้วยการใช้สมาธินำปัญญาปัญญานำสมาธิหรือสมาธิและปัญญาควบกันก็ตามสุดท้ายก็มาเจอธรรมุตทัจจะ
เมื่อเจอธรรมุทัจจะแล้วเพิ่มพลังของสมาธิขึ้นก็จะพ้นจากธรรมุทัจจะได้ตัวธรรมุทัจจะนั้นจริงๆมันก็คือตัววิปัสสนูปกิเลสนั่นเองนะมันหลอกเราเนี่ยค่อยๆภาวนานะดูกรรมฐานอะไรมันเหมาะกับเราแต่ในขั้นต้นนะอินทรีย์เรายังไม่แก่กล้าเลยสติเรายังไม่ดีสมาธิเราก็ไม่ดีนะเราอย่าไปดูธรรมะที่ละเอียดเราดูไม่ได้เราก็ดูของที่หยาบขึ้นดูจิตไม่ได้เราก็ดูเวทนาดูเวทนายังไม่ได้เราดูกายไปเห็นร่างกายหายใจออกเห็นร่างกายหายใจเข้าเห็นร่างกายยืนเดินนั่งนอนเห็นร่างกายคู่ร่างกายเหยียดดูเรื่อยๆแล้วจิตจะได้สมาธิขึ้นมาไม่ใช่ปัญญานะจิตจะได้สมาธิขึ้นมาพอจิตมีสมาธิแล้วก็เดินปัญญาจริตนิสัยเราเหมาะกับอะไรจิตมันจะพลิกไปจัดการอันนั้นเองนะไม่ต้องห่วงอย่างให้หลวงพ่อไปดูกายจิตมันจืดมันไม่ดูไม่อยากดูมันจะดูจิตบางท่านให้ไปดูจิตท่านรู้สึกไม่เอาวุ่นวายยุ่งเหยิงไม่ชอบอะไรที่ยุ่งเหยิงซับซ้อนไม่ชอบอะไรที่เรียบง่ายๆสบายๆอย่างเงี้ยนี่แล้วแต่จริตนิสัยท่านเหล่านั้นท่านก็เอาสมาธิที่มีแล้วเนี่ยจิตที่มีสมาธิแล้วเนี่ยเอามาดูกายเดินปัญญาด้วยกันดูกายถ้าพลังของท่านอินทรีย์ของท่านแก่กล้าขึ้นมันขยับจากกายขึ้นไปเวทนาเพราะอะไรเวทนามก็อยู่ในกายจิตมันทรงสมาธิมากขึ้นมันก็เห็นสติก็แหลมคมขึ้นก็เห็นว่ากายกับเวทนานั้นโคละอันกันเนี่ยมันก็จะดูอย่างนี้แล้วสุดท้ายมันจะถอนตัณหาและทิฏฐิได้การเจริญสติปัฏฐานสี่นะลงท้ายนะพระพุทธเจ้าลงท้ายด้วยประโยคเดียวกันคือถอนตัณหาทิฏฐิเสียได้นะเพราะฉะนั้นดูกายล้วนๆไปเลยเนี่ยก็ถอนตัณหาทิฏฐิคือเป็นพระอรหันต์ได้ดูเวทนาก็ถอนตัณหาทิฏฐิได้ก็เป็นพระอรหันต์ได้ดูจิตหรือเจริญธรรมานุปัสสนาก็ถอนตัณหาและทิฏฐิได้ก็เป็นพระอรหันต์ได้งั้นสี่ทิศสี่ทางนี้นะไม่ใช่ตำรารุ่นหลังมาเขียนมั่วนะแต่ว่าอยู่ในสติปัฏฐานสูตรในมหาสติปัฏฐานสูตรเองวรรคสุดท้ายไปอ่านดูของแต่ละหมวดนะลงท้ายถ้าจะลงท้ายด้วยว่าถอนตัณหาทิฏฐิได้ก่อนจะถอนตัณหาทิฏฐิได้ตอนที่เจริญภาวนาเนี่ยนะต้องถอนความยินดียินร้ายได้ก่อนนะจิตต้องเป็นกลางจิตเป็นกลางก็ดูกายทำงานดูใจทำงานนะดูไปสุดท้ายก็ถอนตัณหาและทิฏฐิได้ถอนความอยากนะแล้วก็ความยึดถือในความคิดความเห็นของเรานี่แหละเวลาเราทำงานรวมหมู่อยู่กับหมู่เพื่อนสังเกตให้ดีนะปัญหาใหญ่ก็คือตัณหาและทิฏฐิยิ่งฆราวาสนะทะเลาะกันเพราะตัณหาและทิฏฐิส่วนพระเนี่ยตัณหาจะน้อยหน่อยเพราะขยันภาวนาตัวที่เป็นหัวโจกจริงๆตัวทิฏฐิเห็นพระแล้วเซลล์จัดเชื่อมั่นความคิดความเห็นตัวเองอะไรเงี้ยเป็นปกตินะเป็นปกติพระเจ้าถึงสอนอย่างฆราวาสทะเลาะกันนะเพราะตัณหาและทิฏฐิสมณพราหมณ์ทะเลาะกันนะเพราะตัวทิฏฐิลองดูสิจริงไหมที่ท่านสอนนะไม่ต้องเชื่อทะเลาะกันแทบเป็นแทบตายนะก่อม็อบก่อแมปอะไรนะจ้างกันมาทำอะไรเงี้ยเรื่องตัณหาไหมบางพวกทำเพื่อผลประโยชน์ก็เป็นตัณหาบางพวกทำด้วยอุดมการณ์ก็เป็นตัวทิฏฐิก็ตีกันตายเนี่ยสิ่งที่ท่านสอนนะไม่มีวันผิดหรอกนี่เราค่อยๆภาวนาของเราไปเรื่อยๆนะรู้จัก
กรรมฐานที่เหมาะกับตัวเองไปอุบายนั้นเยอะแต่หลักมีอันเดียวกันหลักของสมถะเนี่ยก็คือน้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์อันเดียวที่มีความสุขอย่างต่อเนื่องอย่างใจมันชอบคิดถึงสาวเนี่ยห้ามไม่ฟังเลยคิดมันไปเลยนะมันจะอยู่ในอารมณ์ที่มีความสุขแหมคิดถึงสาวแล้วแหมใจมันมีความสุขขึ้นมานะแต่ลงไตรลักษณ์ให้ได้เท่านั้นแหละก็ปลอดภัยลงไตรลักษณ์ไม่ได้อันตรายนะสำหรับพระฆราวาสยังไม่เท่าไหร่หรอกเนี่ยค่อยๆดูค่อยๆฝึกนะทุกวันต่อไปเรารู้ด้วยตัวเองเห็นด้วยตัวเองแล้วเรายืนยันได้ว่าพระพุทธเจ้าสอนถูกคำสอนของท่านไม่มีผิดเลยเข้าใจขึ้นมามันเข้าถึงใจเลยเรียกว่าเข้าใจเราก็เป็นพยานว่าพระพุทธเจ้าสอนถูกนะอะไรเงี้ยค่อยๆฝึกนะวันนี้เท่านี้ก็พอละแค่นี้ก็ยากแล้วนะ